เซ็งๆก็มาเที่ยวทะเลกันวันนี้มาเที่ยวทะเลทางอุนซานนะจ๊ะอากาศดี เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลดีกว่าน้ำเย็นนะจ๊ะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าริมทะเลนะจ๊ะฮะไม่สวยหรอกกล้องมันเก่าเหมือนกันเลย มันสะท้อนแสงไปขึ้นไปข้างบนนี่ลูกมันจะได้ไม่ต้องเหยียบทรายดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเสร็จแล้วนะแล้วก็ไปกินข้าวแล้วเดินทางต่อนี่พาเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วเดินทางต่อนะเจ้าวันนี้